หากคุณกำลังมองหาอาชีพเสริม คุณต้องการหารายได้เพิ่ม และคุณเป็นมือใหม่ที่มีความสนใจในการเทรด อยากหารายได้วันละ 1,000 ถึง 3,000 บาท คลิปนี้ทำมาเพื่อคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจสอนเทรดค่ะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่มีความสนใจในการเทรดอยากหารายได้เพิ่มวันละ 1,000 ถึง 3,000 บาท แต่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยค่ะ แค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวก็เทรดทำกำไรได้แล้ว วันนี้แม่เจมีเทคนิคมาแนะนำชื่อเทคนิค4 กอค่ะ ครั้งนี้แม่เจจะสอนในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ ทั้งเทรดในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์เลยแล้วก็จะบอกเคล็ดลับในการเทรดเทคนิค4 กอนี้ค่ะ จะแนะนำการเทรดเริ่มต้นจากศูนย์จนสามารถเทรดทำกำไรได้ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยสามารถลงมือทำตามได้ทันที หลังจากดูคลิปนี้ครบจนจบสามารถเทรดทำกำไรได้ทันทีเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนี้มาก่อนค่ะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า IQ Option โดยไปที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้หรือโพสต์แรกที่ปักหมุดไว้มันจะมีลิงก์สำหรับดาวน์โหลดเปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่ให้เราคลิกเข้าไปจากนั้นโหลดแล้วก็ทำการลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดฟรีได้เลยค่ะหรือท่านใดที่ดูผ่านมือถือมันก็จะพาไปช่องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน IQ อันนี้มาก่อนค่ะแล้วก็ไปลงทะเบียนในส่วนของการสมัครเนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปวิธีการสมัคร IQ ภายใน6 นาทีในช่องของแม่เจสอนเทรดได้เลยค่ะเราก็แค่เข้าไปทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะแต่ว่าแม่เจแนะนำให้สมัครด้วยอีเมลนะคะให้เป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงเพราะมันจะต้องเข้าไปล็อกอินแล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะพอเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยเราจะได้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้ค่ะในส่วนของคนใหม่นะคะที่ยังไม่ทราบว่า IQ Option มันเทรดยังไงทำกำไรยังไงแม่เจก็จะขออธิบายง่ายๆตามนี้เลยนะคะสำหรับการทำกำไรกับ IQ Option นะคะมันจะเป็นการคาดการณ์นะคะว่าในอีก1 นาทีข้างหน้าเนี้ยกราฟมันจะสูงขึ้นหรือว่าจะต่ำลงกว่าปัจจุบันค่ะตัวอย่างนี้กันนะคะสมมติกราฟนี้นะคะแม่เจคาดการณ์ว่าในอีก1 นาทีข้างหน้ามันจะสูงกว่าแม่เจก็เลยซื้อขึ้นโดยกดปุ่มสีเขียวไปแบบนี้เส้นชัยก็คือเส้นตั้งสีแดงตรงนี้ค่ะถ้าจบแบบนี้แปลว่าเราชนะนะคะก็คือเราได้กำไรนั่นเองแต่ถ้าเราคาดการณ์ผิดเราก็จะเสียเงินลงทุนในการลงออเดอร์นี้ไปค่ะในส่วนของกำไรที่เราจะได้นะคะให้ดูตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้มันเขียนไว้ว่ากำไร 89%หมายความว่าถ้าเราใส่เงินลงทุนไป100 บาทนะคะเราคาดการถูกเราก็จะได้กำไรอยู่ที่89 บาทในส่วนของเปอร์เซ็นต์กำไรตรงนี้นะคะบางช่วงมันก็จะเป็น85 87 89หรือ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีค่ะมันขึ้นอยู่กับโบรกเลยค่ะมาดูผลลัพธ์คร่าวๆจากเทคนิค4 กอนะคะอันนี้ก็จะมีการถอนเรื่อยๆค่ะแล้วมาดูผลรายวันนะคะอันนี้วันที่10เดือน7ได้กำไร 1,200 บาทนะคะดูวันที่11ได้กำไรประมาณ 5,000 กว่าบาท12 2,000 13 4,700 14 2,500นะคะแล้วก็วันอื่นๆค่ะการเติมเงินจริงก็ง่ายๆเลยค่ะไปที่เงินฝากนะคะแล้วมันก็จะไปที่หน้าธนาคารเพื่อนๆก็สามารถเลือกธนาคารไทยที่เพื่อนๆมีได้เลยที่ลงท้ายด้วย QR แบบนี้อย่างอันนี้เช่นตัวอย่างเป็นกสิกรนะคะมันไม่ได้ใช้เงินทุนในการลงทุนสูงมากขั้นต่ำอยู่ที่350 บาทค่ะอย่างอันนี้ของแม่เจฝากที่1,000แล้วก็จ่ายสแกน QR code ชำระปุ๊บเงินก็จะเข้าไปในพอร์ตในบัญชีของแม่เจนะคะจากนั้นเราก็ไปเทรดทำกำไรกันเพื่อให้ได้ยอดกำไรรายวันที่เราอยากได้พอเราได้ถึงยอดแล้วเราก็จะมาทำการถอนเงินค่ะโดยง่ายๆเลยไปที่3 ขีดตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกการถอนเงินจากนั้นก็เลือกบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆฝากเข้ามาเลยแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็จำนวนเงินที่เราถอนได้จากนั้นก็กดถอนเงินค่ะเงินก็จะส่งกลับเข้ามาในบัญชีไทยของเราค่ะง่ายๆแบบนี้เลยในการทำกำไรกับ IQ Option ก็ง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟมันจะต่ำลงแล้วก็กดปุ่มสีแดงหรือถ้าเกิดว่าคาดการณ์ว่ามันจะ
ขึ้นเราก็กดปุ่มสีเขียวง่ายๆแบบนี้เลยค่ะถ้าเราคาดการถูกต้องเราก็จะได้กำไรไปค่ะแต่ถ้าเกิดเราคาดการผิดเนี่ยเราก็จะเสียเงินลงทุนตรงนี้ไปนะคะฟังดูแล้วมันอาจจะเหมือนกับการเสี่ยงดวงนะคะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นตลาดนี้เราสามารถคาดการได้ว่ากราฟมันจะขึ้นหรือมันจะลงที่ตรงไหนด้วยเทคนิคในการเทรดค่ะวันนี้แม่เจจะมีเทคนิคมาแนะนำชื่อเทคนิค4กที่สามารถเทรดได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์เลยค่ะให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยสามารถดูแล้วก็ลงมือทำตามได้ทันทีหลังจากที่ดูคลิปนี้จบค่ะเทคนิค4กนะคะเราจะใช้เครื่องมือ2ตัวนะคะในการเทรดก็คือซิกแซกกับดันเชนชาแนลค่ะซิกแซกจะเป็นค่า1ดันเชนชาแนลจะเป็นค่า14ค่ะซึ่งเราจะมาทำการตั้งค่าดังนี้ให้เพื่อนๆทำตามนะคะหลังจากที่ดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะคะมันจะได้มาเป็นกราฟเส้นให้เพื่อนๆไปเลือกประเภทกราฟก่อนโดยไปที่ตรงนี้ค่ะประเภทกราฟเลือกเป็นกราฟแท่งเทียนอันที่3ตรงนี้นะคะแล้วก็กำหนดขนาดเป็น1นาทีหรือ 1M ตรงนี้แบบนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมเอาการปรับอัตโนมัติสีส้มๆตรงนี้ออกด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เนี่ยพอเราขยายกราฟซูมเข้าซูมออกเนี่ยแท่งเทียนมันจะเปลี่ยนปรับอัตโนมัติดังนั้นเราต้องเอาการปรับอัตโนมัติตรงนี้ออกด้วยนะคะแล้วเราก็จะได้เป็นกราฟแท่งเทียน1นาทีจากนั้นเราก็ไปที่ตั้งเครื่องมือค่ะไปที่ตัวชี้วัดอันนี้ค่ะแล้วก็พิมพ์เลยใช้การพิมพ์หากด Z นะคะเราจะหาซิกแซกก่อนเลือกซิกแซกที่เราใช้นะคะจะเป็นค่ามาตรฐานนี่แหละค่า1ส่วนสีแม่เจก็จะปรับเป็นสีเหลืองให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยใช้เส้นหนาสุดค่ะแบบนี้แล้วก็สมัครใช้งานค่ะแล้วก็มาตั้งค่าตัวที่2ค่ะ DC หรือ Dungeon Channel ให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปที่ค้นหาค่ะพิมพ์ DON แล้วก็เลือก Dungeon Channel เลยค่าที่ใช้นะคะเราจะปรับจาก20ตรงนี้ให้เป็น14ส่วนเส้นสีนี้ก็คือไม่ต้องปรับแล้วกดสมัครใช้งานหรือจะปรับแบบแม่เจก็ได้แม่เจจะปรับเส้นให้เป็นสีฟ้าหนาสุดค่ะเพื่อเห็นชัดนะคะแล้วก็สมัครใช้งานจากนั้นเราก็จะได้เครื่องมือ2ตัวก็คือ Dungeon Channel กับ Zigzag แบบนี้ค่ะในส่วนของการลงไม้นะคะตรงนี้เราสามารถกำหนดจำนวนเงินได้ตรงนี้ค่ะเราจะเลือกเป็นไม้ละ300แบบนี้ก็ได้หรือจะใช้การพิมพ์100บาทแบบนี้ก็ได้ค่ะขั้นต่ำจะอยู่ที่30บาทหรือถ้าเกิดเป็นเงินเหรียญก็คืออยู่ที่1เหรียญค่ะในส่วนของเวลานะคะให้เพื่อนๆดูแล้วก็สังเกตตรงนี้นิดนึงว่ากราฟที่เราจะเทรดเนี่ยมันจะเป็นกราฟ1นาทีเส้นชัยสีแดงตรงนี้ค่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกับแท่งกราฟนะถ้ามันอยู่ไกลแบบนี้มันจะเป็นการเทรดแบบ5นาทีให้เราเปลี่ยนมาเป็น1นาทีนะคะ 1M แบบนี้นะคะโดยการสังเกตนะให้เส้นชัยอยู่ใกล้ๆกับแท่งกราฟค่ะพอเราตั้งค่ากราฟนะคะเราก็จะได้กราฟแท่งเทียน1นาทีที่มีเส้นซิกแซกสีเหลืองกับเส้น DC ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมปรับตรงนี้ด้วยไปที่ตัวชี้วัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่การตั้งค่าอื่นๆเลือกใช้ตัวชี้นำกับทุกสินทรัพย์ตรงนี้ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะเพื่อเวลาที่เราเปิดกราฟใหม่ๆตัวชี้วัดทั้ง2ตัวเส้นซิกแซกแล้วก็ DC จะได้เปิดมาใช้กับทุกคู่เงินที่เราเปิดกราฟขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะการเปิดเพิ่มกราฟก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้กราฟที่เราเทรดมันจะเป็นออปชันในมือถือมันจะมีให้เลือกเป็นดิจิตอลอันเดียวนะคะเราก็ไปที่ออปชันแล้วก็ดิจิตอลแล้วก็เลือกเพิ่มคู่เงินอย่างนี้เราเปิดเป็นคู่ EG เพิ่มขึ้นมาค่ะกราฟที่เปิดขึ้นมาใหม่มันจะเป็นกราฟเส้นที่มีเส้น DC กับเส้นซิกแซกเอาไว้แล้วเราต้องทำการเปลี่ยนกราฟใหม่เปลี่ยนจากกราฟเส้นให้มาเป็นกราฟแท่งเทียนนะคะแท่งเทียน1นาทีแบบนี้อย่าลืมเอาการปรับมาตราส่วนอัตโนมัติตรงนี้ออกด้วยนะจากนั้นเราก็มารอดูกราฟค่ะพอดีเลยกราฟตรงนี้เข้ากับเงื่อนไขเทคนิค4กของแม่เจเลยเข้าเงื่อนไขแม่เจเลย
เพื่อนจะเห็นว่าเนี่ยกราฟเป็นไซด์เวย์เขียวขึ้นมาใกล้กรอบ DC แบบนี้มีแนวซ้ายมือมีแนวซิกแซกบวกกรอบเส้นฟ้า DC แบบนี้นะคะแล้วแพทเทิร์นด้านบนตรงนี้จะเป็นเขียวแดงแล้วก็จะรอเงื่อนไข1 2 3 4ของเราเดี๋ยวเรื่องเงื่อนไขไม่ใช่จะบอกอีกทีนะนี่แพทเทิร์นคือเขียวแดงแท่งนี้เขียวแล้วแดงแล้วแท่งออเดอร์เราก็จะกดแดงลงในแท่งนี้แบบนี้ค่ะถ้าจบแบบนี้แปลว่าเราชนะนะคะเงินลงทุนไป100 บาทนะคะเราคาดการณ์ถูกเราก็จะได้กำไรอยู่ที่89 บาทแบบนี้ค่ะสำหรับการเทรดนะคะอันดับแรกอันดับที่1เลยคือเพื่อนๆจะต้องทำการเลือกกราฟค่ะเราจะเทรดกับกราฟที่เป็นไซด์เวย์นะคะเราจะไม่เทรดกับกราฟที่เป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงแบบนี้เราจะเลือกเทรดกับกราฟไซด์เวย์ค่ะใจความสำคัญเลยคือเพื่อนๆจะต้องหากราฟที่เป็นกรอบไซด์เวย์แบบเซตสีเรียงสวยๆแบบนี้นะคะหากราฟแบบนี้ให้เจอมันจะเข้ากับเทคนิคของเรานะคะแล้วเปอร์เซ็นต์ชนะจะสูงมากกราฟที่เป็นไซด์เวย์แต่ว่าเรียงสีไม่สวยแบบนี้นะคะเราไม่เทรดนะหรือแบบนี้หรือแบบนี้เราไม่เทรดนะเพราะกราฟไม่เข้ากับเทคนิคนะคะเราจะเลือกหากราฟที่เป็นไซด์เวย์ที่มีการเรียงสีสวยๆแบบนี้ดูจะสังเกตจากเส้นซิกแซกที่เป็นรูปฟันปลาแบบนี้ DC เป็นเส้นตรงนี้นี่คือกราฟไซด์เวย์แล้วก็มีการเรียงสีสวยๆแบบนี้นะคะพอเราได้กราฟมานี่กราฟลักษณะที่เราจะเทรดก็คือจะเป็นลักษณะนี้สำคัญเลยค่ะหาแก่นแท้ให้เจอของเทคนิค4กอเนี่ยนะเลือกกราฟกรอบไซด์เวย์แบบเซตสีเรียงสวยๆแบบนี้ค่ะเปอร์เซ็นต์วิเลจจะสูงมากโอกาสชนะทำกำไรของเราจะสูงมากค่ะพอเราหากราฟที่เป็นกรอบไซด์เวย์เรียงสีสวยๆแบบนี้ได้แล้วนะคะเงื่อนไขการเทรดจะมีทั้งหมด4ข้อนะคะก็คือ1กรอบไซด์เวย์สังเกตจากเส้นซิกแซกที่เป็นรูปฟันปลาแบบนี้ DC เป็นเส้นตรงนี้นี่คือกราฟไซด์เวย์ค่ะ2กรอบ DC กราฟเขียวขึ้นมาใกล้กรอบ DC แบบนี้มีแนวซ้ายมือ3กราฟกลับตัวเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดง4เกิดซิกแซกเส้นซิกแซกคือเส้นสีเหลืองปลายเปิดแบบนี้นะเป็นลักษณะนี้3กับ4บางทีมันอาจจะมาพร้อมกันหรือบางทีเส้นซิกแซกมันจะมาช้ากว่าแต่ก่อนเข้าออเดอร์เราจะต้องรอเส้นซิกแซกก่อนเพื่อยืนยันการกลับตัวของกราฟนะคะแล้วแพทเทิร์นด้านบนตรงนี้จะเป็นเขียวแดงกราฟนี้เข้าครบ4เงื่อนไขเลยคือ1กรอบไซด์เวย์2กรอบ DC 3กับตัว4ซิกแซกเกิดแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์ค่ะจุดเข้าทำกำไรของเราจะอยู่ที่กรอบบนและกรอบล่างของ DC แบบนี้เนี่ยอย่างจุดนี้จะเป็นกรอบด้านบน2จุดนี้อันนี้จะเป็นกรอบด้านล่างพอกราฟมาชนกรอบ DC เราก็รอแพทเทิร์นรอเงื่อนไขครบแล้วเราก็เข้าทำการเทรดได้อีกตัวอย่างนี้ก็คือนี่ครับชนกรอบ DC แพทเทิร์นคือเขียวแดงแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้นะคะหากราฟให้เจอแล้วก็รอให้กราฟมาถึงจุดเข้าทำกำไรนี่นะคะแพทเทิร์นก็คือเขียวแดงแบบนี้อันนี้ก็เป็นด้านล่างจะเป็นแดงเขียวแบบนี้ค่ะอันนี้อีก1ตัวอย่างนะคะนี่พอเราเจอกราฟไซด์เวย์แล้วให้สังเกตนะดูนี่เลยกรอบบน DC ก็จะเป็นเขียวแดงแบบนี้พอชนกรอบล่างก็จะเป็นแดงเขียวแบบนี้ค่ะกราฟเซตเรียงสีสวยๆแล้วก็เจอแบบนี้แพทเทิร์นแบบนี้เลยค่ะเขียวแดงแบบนี้แดงเขียวแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นแดงเขียวค่ะกรอบล่างของ DC ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของการเข้าออเดอร์นะคะตัวชี้วัดที่เราจะใช้จะมี2ตัวก็คือ zigzag 1กับ Dungeon Channel 14นะพอเราตั้งเสร็จแล้ว
เราก็เปิดกราฟมาเลือกกราฟหากราฟไซด์เวย์นะคะแล้วก็มารอกราฟเขียววิ่งขึ้นมาชนกรอบฟ้า DC แบบนี้แล้วก็รอแท่งกลับตัวแล้วก็เงื่อนไขที่ 4 คือซิกแซกเกิดจากนั้นก็กดเข้าออเดอร์ในแท่งนี้ค่ะแพทเทิร์นจะเป็นเขียวแดงนะคะแท่งนี้เราจะกดแดงลงมาดูการตัวอย่างการเข้าออเดอร์จริงกันนะคะพอที่เพื่อนๆเปิดกราฟมาแล้วเนี่ยเลือกกราฟที่เป็นไซด์เวย์แล้วเราก็ต้องหากราฟที่มาเล่นกับกรอบ DC อันนี้อย่างกราฟตัวอย่างเนี้ยคู่ AJ เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเราก็ไม่เห็นนะคะเปลี่ยนกราฟดูกราฟอื่นหากราฟที่เป็นไซด์เวย์แล้วก็ชนกรอบ DC แบบนี้ค่ะให้สังเกตนะคะซ้ายมือมีแนวก็คือแหลมซิกแซกตรงนี้และกราฟใกล้กรอบ DC แล้วนะคะรอกราฟกลับตัวเงื่อนไขที่ 3 คือกราฟกลับตัวนะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงแพทเทิร์นคือเขียวแดงนะคะตอนนี้เป็นแท่งเขียวแล้วเราก็รอแท่งแดงแล้วรอเงื่อนไขที่ 4 คือซิกแซกเกิดกราฟนี้เข้าครบ 4 เงื่อนไขเลยคือ 1 กรอบไซด์เวย์ 2 กรอบ DC 3 กับตัว 4 ซิกแซกเกิดแล้วเราก็ 5 กดเข้าออเดอร์ค่ะจังหวะกดเข้าออเดอร์ก็คือกดเปิดแท่งนะคะดูเวลาตรงนี้ก็เป็น57 58 59 00กดเข้าออเดอร์ค่ะนี่จังหวะการเข้าออเดอร์แบบเปิดแท่งแบบนี้ค่ะถ้าจบแบบนี้แปลว่าเราชนะนะคะก็คือเราได้กำไรนั่นเองอีก1ตัวอย่างค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างด้านล่างนะคะกราฟเป็นไซด์เวย์แดงวิ่งลงมาชนกรอบ DC ด้านล่างซ้ายมือมีแนวซิกแซกตรงนี้นะคะแล้วก็แท่งเทียนกลับตัวจากแดงกลายเป็นเขียวซิกแซกเกิดแล้วกดเข้าออเดอร์ค่ะลักษณะการทำกำไรก็ประมาณนี้เลยนะคะเลือกกราฟที่เป็นไซด์เวย์มาก่อนหรือจะดูว่ากราฟชนกรอบ DC แล้วย่อลงมาดูว่ากราฟเป็นไซด์เวย์ไหมแบบนี้ก็ได้และข้อ 3 ข้อ 4 ก็คือรอแท่งกลับตัวและซิกแซกเกิดเสร็จแล้วเราถึงจะกดเข้าออเดอร์นะคะ3 กับ 4 บางทีมันอาจจะมาพร้อมกันหรือบางทีเส้นซิกแซกมันจะมาช้ากว่าแต่ก่อนเข้าออเดอร์เราจะต้องรอเส้นซิกแซกก่อนเพื่อยืนยันการกลับตัวของกราฟนะคะแบบนี้แพทเทิร์นด้านล่างจะเป็นแดงเขียวนะคะสำหรับออเดอร์นี้นะคะจะเป็นกรอบด้านล่างของ DC กราฟเป็นไซด์เวย์เห็นไหมคะด้านซ้ายมือจะมีแนวแหลมซิกแซกตรงนี้นะ DC เป็นเส้นเรียบตรงนี้นะคะกราฟแดงลงมาชนกรอบ DC ด้านล่างแล้วกลับตัวแพทเทิร์นคือแดงเขียวแท่งแดงลงมาแล้วกลับตัวเป็นสีเขียวแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะมาดูตัวอย่างนี้กันนะคะอันนี้ตัวอย่างกว้างจะเห็นเลยว่ากราฟเป็นกรอบไซด์เวย์นะนี่มีการพักตัวเส้น DC ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงแบบนี้กราฟวิ่งไปชนกรอบ DC ด้านบนแพทเทิร์นคือเขียวแดงกราฟกลับตัวข้อ 3 ข้อ 4 ซิกแซกเกิดแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์แบบนี้อย่างจุดนี้คือกราฟเล่นไปแล้วเป็นแดงเขียวสำคัญคือการรอแท่งกลับตัวและซิกแซกเกิดจังหวะที่เรารอก็คือตอนแรกเราจะดูกรอบไซด์เวย์มาก่อนชนกรอบ DC แล้วและรอกราฟกลับตัวซิกแซกเกิดกดเข้าออเดอร์ค่ะแบบนี้อันนี้อีก1ตัวอย่างนะคะกราฟเป็นไซด์เวย์เหมือนกันเป็นตัวอย่างเมื่อกี้เลยก็คือกราฟเป็นไซด์เวย์ใกล้กรอบ DC ด้านบนแบบนี้ค่ะแพทเทิร์นคือเขียวแดงแบบนี้กราฟเป็นไซด์เวย์เห็นไหมคะด้านซ้ายมือจะมีแนวแหลมซิกแซกตรงนี้นะเขียวแล้วแดงแล้วซิกแซกเกิดแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะแบบนี้เลยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะชนกรอบ DC ด้านบนแพทเทิร์นคือเขียวแดงกราฟวิ่งไปชนกรอบ DC ด้านบนแท่งแดงกับตัวเราก็รอเกิดซิกแซกเราก็รอกดเข้าออเดอร์แบบนี้จังหวะกดเข้าออเดอร์ก็คือกดเปิดแท่งนะคะดูเวลาตรงนี้ก็เป็น57 58 59 00กดเข้าออเดอร์ค่ะนี่จังหวะการเข้าออเดอร์แบบเปิดแท่งแบบนี้ค่ะนี่นะคะแพทเทิร์นก็คือเขียวแดงแบบนี้อันนี้ก็เป็นด้านล่างจะเป็นแดงเขียวแบบนี้ค่ะอันนี้อีก1ตัวอย่างนะคะแต่เป็นกรอบ DC ด้านล่าง
ซึ่งกราฟแดงวิ่งลงมาชนกรอบ DC ด้านล่างแล้วเกิดแท่งกลับตัวแต่แท่งกลับตัวเป็นโดจิสีเทาแบบนี้แต่แสดงการกลับตัวแล้วซิกแซกเกิดแล้วเราก็สามารถกดเข้าออเดอร์แพทเทิร์นจะเป็นแดงเขียวเขียวแต่ตัวนี้เป็นแดงแล้วต้องเกิดเป็นเทาเราสามารถกดเขียวกลับตัวในออเดอร์นี้ได้แบบนี้สำคัญคือการรอแท่งกลับตัวและซิกแซกเกิดจังหวะที่เรารอก็คือตอนแรกเราจะดูกรอบไซด์เวย์มาก่อนชนกรอบ DC แล้วและรอกราฟกลับตัวซิกแซกเกิดกดเข้าออเดอร์ค่ะค่ะสำหรับการเทรดบนมือถือก็จบเพียงเท่านี้นะคะให้เพื่อนๆไปลองฝึกเทรดกันดูบนมือถือนะต่อไปจะเป็นการเทรดกับคอมพิวเตอร์การเทรดในคอมพิวเตอร์นะคะเมื่อเพื่อนๆลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่เปิดกราฟมาค่ะจะได้เป็นกราฟเส้นเหมือนกันในมือถือเลยนะก็คือเราจะต้องมาเปลี่ยนจากชนิดของกราฟนะคะจากกราฟเส้นให้เป็นกราฟแท่งเทียนโดยไปที่ตรงนี้นะคะเลือกเปลี่ยนจากกราฟเส้นให้เป็นกราฟแท่งเทียนแบบนี้แล้วก็มาอันที่2ช่วงเวลาแท่งเทียนให้เป็น 1M หรือ1นาทีค่ะอย่าลืมเอาการปรับขนาดอัตโนมัติตรงนี้ออกด้วยนะคะเดี๋ยวกราฟมันจะเปลี่ยนนะต้องเอาออกทุกครั้งนะคะจากนั้นก็ไปที่ตัวชี้วัดซึ่งเราจะใช้ตัวชี้วัด2ตัวเหมือนเดิมก็คือตัวซิกแซกกับ DC โดยในคอมก็คือไปที่ตัวชี้วัดอันที่4ตรงนี้ค่ะโดยใช้วิธีพิมพ์หาเหมือนเดิมโดยการพิมพ์ Z แล้วก็เลือกซิกแซกหรือจะไปที่แนวโน้มค่ะแล้วก็เลือกซิกแซกจะอยู่ล่างสุดเลยนะคะการตั้งค่าก็คือใช้ค่า1เหมือนเดิมส่วนสีก็คือปรับเป็นสีเหลืองแล้วก็เส้นหนาเหมือนเดิมจะได้เห็นชัดเจนค่ะแล้วก็สมัครใช้งานจากนั้นเราก็มาตั้งค่า DC กันไปที่ตัวชี้วัดไปที่การเปลี่ยนแปลงตัว Dungeon Channel จะอยู่ตรงด้านหน้าตัวการเปลี่ยนแปลงโดยเลือกตัวนี้ได้เลยค่ะจากนั้นเราก็มาตั้งค่า DC กันเปลี่ยนจาก20ให้เป็น14นะคะส่วนสีของการแสดงผลก็ใช้สีฟ้าเหมือนเดิมก็ได้แล้วกดสมัครใช้งานเลยก็ได้จากนั้นเราก็จะได้เป็นกราฟแท่งเทียน1นาทีที่มีเส้นซิกแซกสีเหลืองกับเส้น DC สีฟ้าแบบนี้อย่างที่แม่เจเคยบอกนะคะว่าแหลมซิกแซกกับเส้น DC สามารถใช้เป็นแนวได้นะคะอย่างเช่นแหลมซิกแซกตรงนี้เส้นแหลมซิกแซกเส้น DC ตรงนี้มีผลทำให้กราฟเขียววิ่งขึ้นไปชนแล้วกลับตัวเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงเหมือนจุดนี้ค่ะนะคะอย่างจุดนี้ก็เหมือนกันนี่อันนี้กราฟทะลุขึ้นไปแล้วกราฟลงมาอีกรอบหนึ่งชนเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะคะแนวมีผลสำคัญในเรื่องของการเทรดนะคะถ้าเพื่อนๆจับจุดดีๆหาแนวดีๆแนวเราเอาไว้ใช้ประกอบเทคนิคการเทรดแบบกลับตัวค่ะนะคะอย่างแหลมซิกแซกตรงนี้เห็นไหมคะกราฟวิ่งแดงลงมาชนแล้วก็เปลี่ยนสีกลับตัวจากแดงกลายเป็นเขียวค่ะในส่วนของการฝากเงินในคอมพิวเตอร์ก็ง่ายๆเหมือนกันเลยก็คือป้อไปที่เงินฝากนะคะแล้วมันก็จะไปที่หน้าธนาคารเพื่อนๆก็สามารถเลือกธนาคารไทยที่เพื่อนๆมีได้เลยที่ลงท้ายด้วย QR แบบนี้อย่างอันนี้เช่นตัวอย่างเป็นกสิกรนะคะอย่างไม่เจฝากลงพอร์ตวันละ 1,000 นะคะก็กดที่ 1,000 แล้วก็กดชำระเงินจากนั้นมันจะขึ้นมาเป็น QR code ค่ะก็ใช้มือถือสแกน QR code ชำระเงิน 1,000 บาทนี้ก็จะเข้ามาในพอร์ตแบบนี้ค่ะพอส่วนในเรื่องของถอนเงินเพราะเมื่อเราปั่นพอร์ตจนได้ยอดเงินแล้วเราต้องการถอนเงินก็ไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะแล้วก็เลือกถอนเงินมันจะขึ้นมาเป็นหน้าเบิกเงินให้เราเลือกธนาคารไทยที่เราทำการฝากเข้ามานะคะอย่างของแม่เจเลือกเป็นกสิกรจากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลหมายเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ยอดเงินที่เราจะถอนได้จากนั้นก็กดถอนเงินค่ะจากนั้นเงินมันก็จะเข้ามาในบัญชีธนาคารไทยของเราเลยต่อไปแม่จะแนะนำในเรื่องของการเทรดนะคะการเทรดก็เหมือนกับในมือถือเลยก็คือเราจะเทรดกับกราฟที่เป็นไซด์เวย์เท่านั้นนะคะเราจะไม่เลือกเทรดกับกราฟที่เป็นเทรนขึ้นเทรนลงชัดเจน
แบบนี้เราไม่เทรดนะคะแบบนี้เราก็ไม่เทรดเราจะเลือกกับเทรดกับกราฟที่เป็นไซด์เวย์นะคะเพราะว่ากราฟไซด์เวย์จะเข้ากับเทคนิคเราวิธีการก็คือเมื่อเราเปิดกราฟขึ้นมาแล้วเจอกราฟไซด์เวย์ให้เราดูว่ากราฟถึงขอบ DC ที่เราจะเทรดหรือยังเงื่อนไขที่ก็คือ1กรอบไซด์เวย์2กรอบ DC 3กลับตัว4ซิกแซกเกิดนะคะในข้อ1และข้อ2ก็คือเราสามารถดูได้เลยว่าพอเราเปิดมาปุ๊บกราฟอยู่กรอบ DC เหมือนอันนี้ชนกรอบบนของ DC ซ้ายมือมีแนวกราฟเป็นไซด์เวย์เข้า2เงื่อนไขแล้วเราก็รอเงื่อนไขที่3ค่ะพอกราฟกลับตัว C ซิกแซกเกิดแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะจังหวะการเข้าออเดอร์เราสามารถกดได้ตั้งแต่เปิดแท่งที่30วิตรงนี้หรือจะกดภายใน30วินี้ก็ได้นี่ค่ะเวลาในการกดของเราจะมีอยู่30วิสำหรับกดแท่งออเดอร์นะคะจะรอย่อก็คือรอให้กราฟขึ้นไปด้านบนออเดอร์แบบนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยกดก็ได้หรือจะกดเปิดแท่งเลยก็ได้ค่ะแต่เงื่อนไขสำคัญคือ1 Pattern ด้านบนคือเขียวแดงนะคะนี่ดูตรงนี้แล้วก็เช็คแนวดูแนวกราฟเข้าเงื่อนไข1 2 3 4ของเราก็กดเข้าออเดอร์ค่ะแบบนี้ออเดอร์ถัดมาจะเป็นออเดอร์ด้านล่างนะคะกราฟชนกรอบ DC แล้วมองย้อนหลังกราฟเป็นไซด์เวย์แบบนี้รอเงื่อนไขที่3กราฟกับตัวซิกแซกเกิดจากนั้นกดเข้าออเดอร์ค่ะแบบนี้เลยอย่าลืมเช็คนะคะว่ากราฟเป็นไซด์เวย์ไหมอันนี้สำคัญนะในเรื่องของการหากราฟข้อ1และข้อ2มันสลับกันได้ค่ะหรือบางทีเราเปิดกราฟมาให้ดูจุดเลยว่ากราฟอยู่ถึงขอบ DC หรือยังแล้วมองย้อนกลับไปว่ากราฟเป็นไซด์เวย์ไหม1กราฟไซด์เวย์2กรอบ DC 3กลับตัว4ซิกแซกเกิดจากนั้นกดเข้าออเดอร์ค่ะแพทเทิร์นกรอบ DC ด้านล่างคือแดงเขียวนะคะพอเมื่อกราฟเข้าเงื่อนไขครบทั้ง4ข้อแล้วเราก็กดออเดอร์ในแท่งถัดมาค่ะก็คือแท่งนี้อันนี้ก็เป็นอีก1ตัวอย่างนะคะกราฟเข้ามาชนกรอบ DC ด้านล่างแพทเทิร์นคือแดงเขียวนะคะย่อกราฟมานิดนึงมองดูว่าเป็นกราฟเป็นไซด์เวย์ไหมกราฟเป็นไซด์เวย์ชนกรอบ DC เกิดแท่งกับตัวซิกแซกเกิดก็กดเข้าออเดอร์ค่ะเข้าเงื่อนไข1 2 3 4ค่ะอันนี้ก็เป็นอีก1ตัวอย่างนะคะกราฟชนกรอบบนของ DC ซ้ายมือมีแนวกราฟเป็นไซด์เวย์กราฟเขียววิ่งขึ้นไปชนกรอบ DC ด้านบนเกิดแท่งกับตัวเป็นสีแดงซิกแซกเกิดแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์แบบนี้เลยค่ะแพทเทิร์นด้านบนจะเป็นเขียวแดงนะคะตอนเข้าออเดอร์นะคะให้รอเงื่อนไขที่3คือกับตัวเสร็จแล้วแล้วก็ให้สังเกตให้รอด้วยก่อนกดเข้าออเดอร์ว่าซิกแซกเกิดไหมเราจะรอให้เส้นซิกแซกสีเหลืองตรงนี้เกิดก่อนเพื่อยืนยันการกลับตัวของกราฟนะคะแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะอันนี้อีกออเดอร์หนึ่งนะคะจะเป็นออเดอร์ด้านล่างเหมือนกันจะเห็นนี่กราฟแดงลงมาชนแล้วเกิดแท่งกับตัวสีเขียวกราฟเข้าเงื่อนไข1 2 3 4เลยนะคะ1กรอบไซด์เวย์2ชนกรอบ DC 3กับตัว4ซิกแซกเกิดแล้วก็กดเข้าออเดอร์ค่ะเหมือนอย่างในคลิปนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกออเดอร์หนึ่งแต่ว่าอันนี้ออเดอร์นี้กราฟแดงลงมาแรงมากมาชนกรอบ DC ด้านล่างซ้ายมือมีแนวซิกแซกตรงนี้นะคะแล้วก็แท่งเทียนกลับตัวจากแดงกลายเป็นเขียวซิกแซกเกิดแล้วกดเข้าออเดอร์ค่ะลักษณะการทำกำไรก็ประมาณนี้เลยนะคะเลือกกราฟที่เป็นไซด์เวย์มาก่อนหรือจะดูว่ากราฟชนกรอบ DC แล้วย่อลงมาดูว่ากราฟเป็นไซด์เวย์ไหมแบบนี้ก็ได้และข้อ3ข้อ4ก็คือรอแท่งกลับตัวและซิกแซกเกิดเสร็จแล้วเราถึงจะกดเข้าออเดอร์นะคะ3กับ4บางทีมันอาจจะมาพร้อมกันหรือบางทีเส้นซิกแซกมันจะมาช้ากว่าแต่ก่อนเข้าออเดอร์เราจะต้องรอเส้นซิกแซกก่อนเพื่อยืนยันการกลับตัวของกราฟนะคะ
เส้นซิกแซกคือเส้นสีเหลืองปลายเปิดแบบนี้นะเป็นลักษณะนี้เขียวขึ้นไปชนกรอบ DC สีฟ้าด้านบนจากนั้นก็กลับตัวเป็นสีแดงแท่งออเดอร์ก็คือกดแดงค่ะแพทเทิร์นคือเขียวแดงๆนะคะจากนั้นเราก็กดเข้าออเดอร์แบบนี้ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะถ้าคนเล่นเก่าๆเชี่ยวชาญแล้วนะอันนี้คือแม่เจแนะนำเพิ่มก็คือการเล่นกับแนวโดยใช้แนวซิกแซกอย่างมุมซ้ายมือตรงนี้จะมีแหลมซิกแซกอยู่ตรงกลางของ DC ถ้าคนเล่นเก่าจะเห็นว่านี่คือแนวเมื่อกราฟวิ่งขึ้นไปชนแนวแล้วเกิดแท่งกลับตัวเส้นซิกแซกเกิดยืนยันการกลับตัวเราสามารถกดออเดอร์ลงแท่งนี้ได้ค่ะแต่ก่อนที่จะกดแท่งนี้เราเลือกกราฟที่เป็นไซด์เวย์มาก่อนนะแล้วก็มีแนวซ้ายมืออย่างตรงนี้เห็นไหมนี่คือแนวนี้แล้วเราก็กดลงนะคะเงื่อนไขคือ1กรอบไซด์เวย์2ตัวนี้เป็นกลาง DC เลยนะแล้วก็3กลับตัว4ซิกแซกเกิดแล้วก็5กดเข้าออเดอร์ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆแม่เจหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะเริ่มต้นก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะในการเทรดจริงบางทีเราอาจจะต้องรอกราฟนานนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องเลือกกราฟที่เป็นกรอบไซด์เวย์แบบเซตสีเรียงสวยๆเพื่อจะได้เข้ากับเทคนิค4กอของเราค่ะเทคนิค4กอนี้สามารถเทรดได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะการเทรดในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นั้นแม่เจก็สอนไปนะคะมือถือจะเป็นช่วงแรกของคลิปแล้วก็คอมพิวเตอร์จะเป็นช่วงหลังของคลิปในการเริ่มเทรดแรกๆเพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีฟรีเสร็จแล้วก็สามารถฝึกในบัญชีฝึกหัดเดโมได้ก่อนนะคะซึ่งมันจะเป็นตัวเงินสีส้มๆสามารถกดไม้ได้ไม่จำกัดเลยค่ะเป็นบัญชีฝึกหัดเดโมที่สามารถฝึกได้ฝึกกับเทคนิคให้เก่งให้เชี่ยวชาญก่อนถ้าเก่งแล้วพร้อมแล้วค่อยเติมเงินจริงก็ได้ค่ะเวลาเติมเงินจริงเนี่ยเราก็เข้าไปที่เงินฝากแล้วก็เติมผ่าน QR code ง่ายๆเลยเงินลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่350 บาทค่ะเราไม่ได้ใช้เงินทุนอะไรมากก็สามารถลงทุนกับการเทรดนี้ได้แล้วส่วนสำหรับการถอนเงินนะคะเราก็สามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารไทยของเราได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องแม่เจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเทคนิคการเทรดใหม่ๆเรื่อยๆตามสไตล์เทคนิคของแม่เจค่ะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดคลิกลิงก์ใต้คลิปค่ะแม่เจหวังว่าทุกท่านจะเทรดได้กำไรมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ